นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่าACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับการท่านซีรีส์เรื่องใหม่นะฮะของช่อง ATS Channel นั่นคือรักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวนั่นเองนะฮะกับ EP ที่1นะครับผมเดี๋ยว EP นี้นะครับผม EP แรกนะเรื่องราวนะครับผมก็จะเกี่ยวกับชายหนุ่มคนหนึ่งเนาะที่เขาเป็นเหมือนเป็นยูทูบเบอร์เป็นเหมือนอินฟลูเอนเซอร์รีวิวกระเพราทั่วราชอาณาจักรนะคะแต่วันนึงเป็นอินฟูตกอับไม่มีเงินต้องการเงินนะฮะเลยถูกว่าจ้างให้ไปเหมือนกับขโมยสูตรหรือเช็คสูตรหน่อยจากร้านชื่อดังร้านหนึ่งนะที่มีเชฟสุดหล่อนะครับก็คือน้องสายลับนั่นเองส่วนน้องพลเนี่ยก็คืออินฟลู2 คนก็ได้มาเจอกันในร้านอาหารต้องเรียนรู้การเป็นเชฟนะครับผมแล้วก็เกิดความรักขึ้นแต่ในการความรักนั้นน่ะมันก็มีแผนการว่าฉันต้องเอาข้อมูลไปให้คนที่จ้างฉันไงเพราะฉะนั้นเนี่ยความรักมันจะเกิดเหมือนกับเป็นเหมือนว่าเป็นเหมือนกับแบบมันเป็นเหมือนคอนฟ lict กันแบบนึงอะครับผมเป็นความแบบรู้สึกว่าใจฉันก็รักเขาแต่อีกใจหนึ่งก็ต้องไปเอาข้อมูลจากเขาแล้วอย่างนี้ความรักมันจะเป็นยังไงงั้นเรื่องนี้ก็ความน่าสนใจที่มันเกิดขึ้นคือความรักที่มันเกิดขึ้นแบบที่มันมีแบบอเจนดาบางอย่างที่แอบแฝงอยู่เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่านะครับผมรวมถึงอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นคู่เบนซ์อเลิร์นะครับก็คือคนที่จ้างตัวพลมานั่นแหละแล้วก็อีกซึ่งจะคู่กับน้องกาฟิลนะครับผมกาฟิลเนาะก็กาฟิลก็เราจะได้เห็นตั้งแต่ตอนพิทเบฟน้องน่ารักมากนะครับผมตอนนี้น้องก็จะเล่นมาคู่กันแล้วเหมือนกาฟิลจะเป็นหมอกายภาพที่คอยดูแลเรื่องเกี่ยวกับกล้ามเนื้อนะครับผมซึ่งตัวของเบนซ์อเลิร์เนี่ยที่เป็นคนจ้างพลไปเนี่ยที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเขาก็จะเหมือนมีอาการเกี่ยวกับเล่นกีฬาอะไรก็เจ็บนั่นเจ็บนี่ก็ต้องมาให้ตัวของกาฟิลดูแลงั้นการวนเจอกันก็จะอยู่ในวันแบบนี้โลกของการเจอกันของตัวละครทีนี้เดี๋ยวมาดู EP 1 ดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับผมกับเรื่องรักนี้ไม่ถั่วฝักยาวโดย Change นะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนทาง Change แล้วก็ไอฉีอีที่อนุญาตทำเรีแอคชั่นได้นะครับถ้าใครอยากติดตามแบบเวอร์ชั่นเต็มดูเต็มจอนะครับผมเต็มใจสามารถเปิดได้ย้อนหลังที่ไอฉีอีนะครับผมส่วนถ้าใครอยากดูซีรีส์แบบสดๆสามารถดูได้ทุกคืนวันศุกร์นะครับแล้วก็มาย้อนหลังกันที่ไอฉีอีโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกันดีกว่ากับรักนี้ไม่มีถั่วฝักยาว EP ที่1ครับไปเลยกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับปาวาลิ้นกะเพราทองคำช่องที่จะพาทุกคนไปชิมกะเพราทั่วทุกสารทิศและวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาที่ร้านกะเพราไม่มีถั่วฝักยาวครับเนี่ยได้ข่าวว่าร้านนี้เชฟดุมากผมไม่รู้จะเป็นยังไงเราเข้าไปดูกันหน่อยดีกว่าไปครับทุกคนตามผมเข้ามาเลยประตูยังขอดูหน้าเชฟดูหน่อยสิว่าจะหล่อแค่ไหน
และนี่ครับทุกคนแค่เข้ามาก็ได้กลิ่นกะเพราหอมมากแล้วครับโอ้บรรยากาศร้านนั่นโต๊ะที่ผมจองไว้ครับไปเลยครับโอ้โหสไตล์การจัดจานบรรยากาศสวยงามมากๆค มัน รับ ดูรบกวนคนอื่นหรือเปล่าดูหน้าตา จะมาแล้วโอ้โหแค่เห็นคางก็รู้ว่าเชฟหล่อ แค่ถือมาก็หอมมากๆเลยนะครับการจัดจานของเขาครับโอ้สวยงามมากครับเรามาถ่ายรูปหน้าปกกันหน่อยดีกว่าเริ่มชิมกันเลยดีกว่าครับเฮ้ยโอ้โหที่ว่าหน้าตาสวยนะครับรสชาตินี่อร่อยลึกล้ำต่อไปกินอะไรดิเนื้อเลยเนื้อใครอนุญาตให้คุณมาถ่ายวล็อกในร้านผมได้ไงอ่ะผมเป็นแฟนคลับเลยนะผมมารีวิวร้านให้คุณเลยนะและนี่ครับทุกคนนี่คือเชฟโอบตัวจริงเสียงจริงนะครับฉายาเชฟทะลุนรกเพราะว่าไฟล์ได้บางทีเขาไม่ค่อยถ่ายแบบนี้นะมันแบบเปิดลูกค้าคนอื่นเอาไปเก็บเดี๋ยวเอาไปไหนครับผมยังไม่ทันกินเราไม่อนุญาตให้คุณถ่ายอะไรรบกวนคนอื่นนะครับเชิญเฮ้ยได้ไงเชฟกว่าผมจะจองร้านนี้ได้ก็นานเกินยังให้ผมทำคอนเทนต์อีกโอ้โหร้านนี้ต้อนรับแค่คนที่อยากทานกะเพราจริงๆเท่านั้นพวกทำรีวิวคอนเทนต์ฉาบฉวยเราไม่ต้อนรับเชิญออกไปครับเบาเลยสิกว่าผมจะจองร้านนี้มาได้นะโคตรนานเลยทำงี้กับลูกค้าได้ไงนี่ครับทุกคนโฉมหน้าของเชฟโอบร้านกะเพราไม่มีถั่วฝักยาวนะครับแฟนคลับทุกคนครับอย่ามาร้านนี้นะครับไม่อร่อยครับบริการแย่มากๆไม่ดีเลยคุณทำผิดกฎของร้านเองนะเดี๋ยวโดนกระแสสังคมตีกลับแน่นอนผมทำอาหารให้คนทานไม่ได้ทำให้กล้องดูวันหลังไม่ต้องมาอีกไปวันหลังไม่กลับมาหรอกร้านแย่ๆแบบเนี้ยอะไรอย่าครับเชฟมาดิมาหนูจะไม่ได้เขาลูกโอ้โหคิดว่าเชฟชื่อดังเหรอโอ้โหอยากจะบอกว่าช่องผมนี่ดังกว่าคนซับกว่า1,000 คนเลยนะคุณดังแน่ไอ้เชฟฮัลโหลครับครับผมเดี๋ยวรีบไปเลยครับแป๊บเดียวจริงครับครับสวัสดีครับจำไว้เลยนะเฮ้ยเปิดมาก็ทะเลาะกันซะละเป็นไรของเธอต้อง เป็นกะเพราฝ่ายได้ที่เวอร์หวังมากเป็นไรไม่เธอตายฉันดูเธอฉันต้องเขินตายนะเลยฉันชอบพูดนี้อะใส่หลับคนยังไงของเธอห้ามใจไว้ให้ไม่คิดกับเธอห้ามไม่ทันแล้วห้ามไม่ให้รักเธอไม่น่าไปรักเลยไม่เห็นน่ารักเลยแต่ใจมันเพ้อห้ามหัวใจไม่ทัน The love doesn't have a long beam หน้าตรงนี้หล่อเข้มเลยโอเคมาอย่างนั้นเลยค่ะโอเคลูกท้องลูกก่อนลูกท้องคนต่อไปเลยค่ะคนต่อไปพี่ไหนวะขอโทษครับพี่มาสักทีน้องตะวันหน้าตรงเลยค่ะหน้าตรงเลยมาด้านข้างเลยนี่ไม่มีหุ่นหมุน1 รอบที่ดีกว่าคนอื่นโอเคค่ะน้องปลาวานถอดเสื้อเลยค่ะถอดเสื้อเลยค่ะเอาเลยค่ะคือผมขอไม่ถอดได้ไหมครับเปลี่ยนหรือเปล่าคะอ๋อแอร์เย็นเหรอทีมงานคะลดแอร์ให้หน่อยค่ะทำไมล่ะน้องเอาดีๆกองถ่ายเสียเวลาคืออะไรคือช่วงนี้ครับ
หุ่นผมยังไม่มีซิกแพคเลยครับไม่มีเวลาปั้นเลยอะ เอาพี่บอกแล้วไงตั้งแต่แรกแล้วว่าเอาคนซิกแพคไงบอกเลยไม่ต้อง แต่ผมหล่อมากเลยครับพี่ในยุคนี้แล้วน่ะหุ่นแบบไหนก็พรีเซนต์สินค้าได้หรือว่าพี่จะกำหนดบิวตี้สแตนดาร์ดสังคม ก็ใช่แต่นี่เป็นโฆษณาคลินิกลดน้ำหนักไงน้อง เข้าใจไหมเนี่ยคลินิกลดน้ำหนักเนี่ยไหนบอกดาวรุ่งไงดาวรุ่งแล้วมั้งพูดเป็นเรื่องแบบเนี้ยแบ็คลิสต์ไว้เลยนะแล้วไปบอกโมเดลลิ่งด้วยทีหลังไม่ต้องส่งมาอีก เดี๋ยวก่อนนะครับพี่ใจเย็นก่อนครับถึงหุ่นผมจะไม่ค่อยดีนะครับตอนนี้แต่ว่าผมโพสเซ็กซี่ได้นะครับแบบนี้อย่างนี้นะครับพี่ขอมันผิดโปรดักต์นึงแหละมันโพสต์แต่ผิดโปรดักต์แล้วกูจะแอคติ้งไปทำไมนี่มันคลินิกลดน้ำหนักเว้ยลูกค้าเขาอยากได้ซิกแพคมึงเข้าใจไหมออกไป โดนโยนมา2 สมัย ที นี้ แล้ว ทำไม นะ มันดูคนแต่ภายนอกวะไม่โอกาสกันบ้างเฉยไงต่อเดี๋ยววะอะไรอีกวะเนี่ย ดูนะชำระค่าไฟในวันนี้ ไอ้เชี่ยทำไมเหลือแค่นี้วะ เงินเหลือ999 บาทยังไงต่อเดี๋ยววะ ฉันอุตส่าห์ยัดแกให้ไปแคสงานไอ้วานแกก็ทำจนเขาไล่กลับคากองแล้วยังมีหน้ามาขอให้ฉันช่วยจ่ายค่าไฟห้องอีก ผมพยายามเต็มที่นะเจ๊แต่ทีมแคสติ้งเขาไม่เลือกผมนี่ คิดจะเป็นนายแบบคุณมันต้องดีไม่งั้นก็เหมือนเอาเชือกไปรัดคอตัวเองนั่นเลยอย่าง เจ๊จ๋าเจ๊ช่วยหางานให้ว่างหน่อยนะขอแบบงานเดียวก็ได้แบบปังๆเลยรับรองนะผมจะคืนเงินเจ๊แบบทบต้นทบดอกเลยเจ๊จ๋านะ ไหนบอกจะฟิตองฟิตหุ่นตั้งแต่ต้นปีไงมัวแต่ตะเวนกินผักกะเพราอยู่นั่นแหละ เจ๊ก็ผัดกะเพรามันอร่อยนี่นาใครจะอดใจไหวอย่านะไม่ใช่ผมไม่ออกกำลังกายแบบเนี้ยเจ๊ก็รู้อยู่ว่าผมเจ็บข้อมือเพราะไปถ่ายงานโฆษณามอไซค์ให้เจ๊ไงเนี่ยดูเจ๊เจ็บอยู่เลยอ่ะเจ๊ดูนี่เจ๊นี่ ฉันเข้าใจถ้าเป็นนายแบบแล้วมันยุ่งยากมากนะก็ผันตัวเองเลยดีมะอินฟลูเอนเซอร์อะเงินดียิ่งใหญ่กว่าดาราดังๆซะอีกถ้าแกเชี่ยวชาญอะไรสักอย่าง แต่ผมกินเมนูเดียวมา2 เดือนแล้วนะเจ๊ยังไม่ถึงเป็นผู้เชี่ยวชาญอีกเหรอเนี่ยไปกินก็ไม่เห็นเงาหัวลูกค้าสักรายอ่ะไปกินผมก็ต้องจ่ายเงินเองผัดกะเพราร้านไหนไม่อร่อยผมก็ชมไม่ลงลิ้นผมอ่ะเกิดมาเพื่อกินผัดกะเพราอร่อยอย่างเดียวเท่านั้น โอ้ยไม่รู้เรื่องพูดกับแกเนี่ยพูดไปก็เท่านั้นเจ๊ครับโอเคถ้างั้นน่ะถ้าแกไม่ฟิตหุ่นให้ดีอ่ะแกไม่ต้องโทรหาเจ๊เข้าใจไหมเจ๊ช่วยออกค่าไฟหน่อยเจ๊ออกค่าไฟให้ยังดีเจ๊จ๋า โอ้ยบ้านหลังใหญ่มาก เจ้านี่สมัยนี้ทำไมมันทวงเก่งจังวะ อ๋อนี่คือบ้านเพื่อนเหรอ บ้างเลยโอ้เฮ้ยนี่มึงทำอะไรก็มานอนบ้านมึงไงเฮ้ยกูให้มึงนอนบ้านกูแค่วันนี้เท่านั้นนะพรุ่งนี้ก็รีบกลับนอนห้องตัวเองได้ละโอ้โหกูเพิ่งมาถึงมึงก็ไล่เลยเหรอห้องกูไม่มีแอร์ไฟก็โดนตัดเจมึงจะให้เพื่อนรักอย่างกูเนี่ยอยู่แบบนั้นได้ไงเจกับปลาวานหยุดเลยค่าไฟอ่ะกูจ่ายให้แล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไฟก็ติดมึงจะมีปัญหาอะไรอีกไหมขอบคุณนะเพื่อนรักแต่กูเพิ่งรู้ว่าเขายกมิเตอร์น้ำไปด้วยอ่ะจ่ายค่าน้ำกูด้วยนะหวานนี่จ่ายค่าน้ำให้ด้วยเหรอนี่กูเป็นพ่อนะกูไม่ใช่พ่อโอ้ยเจเพื่อนเห็นแก่ความเป็นเพื่อนมากกว่า30 ปีของเราไง10 ปีหรอผมเพิ่ง25ครับไม่รู้อ่ะกูจ่ายให้มึงแค่เดือนนี้เท่านั้นนะแล้วถ้ากูยังเห็นมึงละเหตุมานอนบ้านกูอีกเนี่ยกูจะคิดค่าพักวันละ500ค่าทำความสะอาดอีก500เป็น1,000น่าเลือดไปกูหางานนายแบบได้เมื่อไหร่นะกูจะเอาเงินมาคืนมึง
นายแบบ งานนาย ห แบ ยุด บ กินขนม เก่ ก่ ง อน ขนาดเนี้ยออกกำลังกายก็ออกไม่ได้ แค่ยังออกไม่ได้กูได้ครบด้วย นี่กูเป็นนักกายภาพให้มึงต่างหากที่ลืมคำสั่งกูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าห้ามตามใจปากมึงอ่ะยังออกกำลังกายเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้นะเว้ยงั้นมึงต้องผ่าตัดข้อมือนะเนี่ยมึงเห็นไหมข้อมือมึงเนี่ย กูละปล่อยกูเจ็บปล่อย กูถามจริงนะไอ้วานงานนายแบบอะไรของมึงเนี่ยมึงจะฝืนทำอยู่ทำไมวะ ฝืนอะไรกูชอบจะตายงานนายแบบเนี่ย มึงไม่ได้ชอบงานนายแบบครับมึงชอบเงินได้ยินกูไหมคุยกับมึงนี่หงุดหงิดเว้ยน้องกิน เอ้ยมึงเอาไปไหนเอ้ยเดี๋ยวเจ จากสุดยอดเชฟแห่งรายการ ครัวพ่นไฟ ครัวพ้นไฟว่ะ คุณกล้าเรียกสิ่งนี้ว่าอาหารได้ยังไงหมูไม่สุกรสชาติก็ห่วยแตกถ้าคิดจะมาทำเล่นๆออกไปเลยอาหารแต่ละจานถูกคัดสรรวัตถุดิบจากมือเชฟด้วยความใส่ใจถึงผมจะขายแต่ผัดกระเพราแต่ก็จะเป็นผัดกระเพราที่คุณหาทานที่ไหนไม่ได้และที่สำคัญกระเพราร้านนี้ไม่มีถั่วฝักยาวเชฟว่าไงบ้างครับผมว่าดีมากเลยนะครับเชฟถ้าเชฟอยากให้แก้ตรงไหนบอกได้เลยนะครับเอาให้กระชับกว่านี้หรือเอาโลโก้ให้ใหญ่ขึ้นไหมครับไม่ครับไม่เอาคือไม่ต้องตัดให้กระชับขึ้นหรือไม่เอาโลโก้ให้ใหญ่ขึ้นนะครับเชฟไม่เอามาทั้งหมดนี่แหละครับผมตัดสินใจจะไม่ใช้คลิปนี้เกลือทำเรื่องเบิกค่าใช้จ่ายให้ทีมงานด้วยนะแต่เชฟครับนี่เพิ่งดราฟแรกเองนะครับจะแก้ตรงไหนยังไงก็ยังแก้ได้นะครับทีมคุณทำดีมากครับผมไม่ได้ไม่พอใจอะไรแต่ผมเพิ่งตัดสินใจจะไม่ทำร้านนี้ต่อผมกำลังทำเรื่องขายกิจการครับเกิดอะไรขึ้นน่ะเชฟครับเชฟพูดจริงเหรอครับที่บอกว่าจะขายกิจการแกเป็นผู้ช่วยฉันมาตั้งกี่ปีเคยเห็นฉันพูดจาล้อเล่นหรือไงเพราะแบบนี้ช่วงที่ผ่านมาเชฟถึงไม่ออกเมนูใหม่เลยใช่ไหมครับหมดแพชชั่นว่ะเพราะว่าผมคุยกับเพื่อนที่ร้านอยู่ว่ามันแปลกๆที่ผ่านมาฉันยังไม่แน่ใจฉันเลยยังไม่ได้บอกพวกแกแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะเว้ยถ้ามีใครติดต่อมาทำร้านต่อฉันจะขอให้เขารับพวกแกทำงานเหมือนเดิมแต่การขายกิจการเชฟมันยากนะเชฟไม่อยากทำกะเพราแล้วหรอครับเพราะมันขาดเชฟอะคนกินเพราะกินตามเชฟฉันยังรักการทำอาหารอยู่แต่แค่บางอย่างมันไม่เหมือนเดิมว่ะเพราะคุณข้าวสวยเหรอครับร้านของเรากระเพราไม่มีถั่วฝักยาวยินดีต้อนรับค่ะถ้าใครเขารู้ว่าพี่โรเปิดร้านกะเพราไม่ใส่ถั่วฝักยาวเพราะอะไรคงงงแย่อธิบายง่ายๆเลยแฟนพี่แพ้ถั่วฝักยาวเซ็งเลยเดี๋ยวเจอถั่วฝักสั้นเข้าไปเชฟโอบได้บอกคุณข้าวสวยหรือยังครับว่าจะขายร้านนี้จะให้ฉันบอกไปเพื่ออะไรบอกไปก็ใช่ว่าเขาจะสนใจใยดีอะไรอีกฉันก็แค่จะไปพักให้แพชชั่นมันกลับมาทำอาหารมาตั้ง10 ปีนะเว้ยคนมันก็ต้องเหนื่อยกันบ้างอดีตเชฟทะลุนรกรายการทีมีดังอยู่ๆทำตัวร้อนเงินขายร้านทิ้งแบบเนี้ยมันยังไงอยู่นะครับฉันก็มีปัญหาของฉันแล้วอีกอย่างนะเว้ยฉันไม่ได้ยืมเงินแกนะอีกเรือหรือ
แล้วเชฟมองว่าจะขายให้ใครล่ะครับ ใครติดต่อมาก็ขายคนนั้นดิวะ ฉันไม่ได้เป็นคนพูดยากซะหน่อย คิดจะขายแล้วจะคิดเล็กคิดน้อยทำไม 20 ล้านฉีกทิ้งถูกไปเหรอเปิดตัวละคนที่อยากมาซื้อกิจการคือคนนี้นี่เอง จะกี่ร้อยล้านผมก็ไม่ขายให้คุณ เลิกติดต่อผมมาได้แล้ว ไหนคุณบอกว่าจะขายให้กับทุกคนที่สนใจไง ถ้าคุณคิดว่าตัวเลขที่ผมให้ไปมันน้อยเกินไปเนี่ยคุณจะลองเขียนตัวเลขกลับมาใหม่ก็ได้นะ อยากได้เท่าไหร่อะ ตัวเลขไม่ใช่เรื่องใหญ่ คนต่างหากที่เป็นเรื่องใหญ่ ผมจะขายร้านนี้ให้กับคนที่ผมพอใจเท่านั้น ผมจะไม่ขายร้านนี้ให้กับนายทุนหน้าเลือด เพื่อเอาพื้นที่ตรงนี้ไปทำประโยชน์อย่างอื่น ไอ้คุณเมทัศน์ เฮ้ยมึงทำอะไรร้านกูเนี่ยฮะทีนี้โดนยึดแล้วครับลุงไม่ได้ครับลุงอาจารย์พวกมึงทำอะไรอาจารย์กูไม่ได้ครับออกไปหมดเปิดไม่ได้ออกไปดูผมนึกว่าคุณโกรธอะไรที่แท้ก็คือคอนโดตรงนั้นนี่เองร้านอาหารมันเก่ามากแล้วอนุรักษ์ไปก็เท่านั้นแหละผมพัฒนาพื้นที่นั้นใหม่ให้มันเกิดประโยชน์กับคนอื่นมันไม่ใช่เรื่องที่ดีกว่าหรอร้านเชฟอานัทเปิดมาเกือบ100 ปีจากรุ่นสู่รุ่นคุณบีบให้เขาขายได้ไงวะมันไม่ใช่ที่ของเชฟอานัทเขาผมมาซื้อกับเจ้าของที่แล้วมันผิดตรงไหนผมไม่อยากเสียเวลาคุยกับขยะที่ไม่เห็นคุณค่าเรื่องของอาหารอย่างคุณว่ะผมรู้ว่าคุณกำลังกว้านซื้อที่ร้านผมเพื่อทำคอมมูนิตี้มอลล์และคอนโดใหม่ประโยชน์อะไรที่คุณพลาดมามันก็ประโยชน์ของตัวคุณเองทั้งนั้นออกไปได้แล้วก็แล้วแต่ครับแต่คงไม่มีใครให้ราคาคุณดีแบบผมอีกแล้วนะที่คุณอยากรีบขายร้านก็เพราะว่าต้องใช้เงินก้อนใหญ่ไม่ใช่หรอใช่เพื่ออะไรก่อนมันไม่ใช่แค่อยากจะหมดแพชชั่นใช่ไหมเปลี่ยนใจเมื่อไหร่ก็โทรมานะครับผมพร้อมรับ24 ชั่วโมงที่นี่โดนคิดแล้วครับไม่ยึดไปดิผมแจ้งตำรวจนะครับไปแจ้งมาเลยเอาไว้บนMT Group ไปมีใครป่วยแน่เลยต้องมารักษาหรือเปล่าเพราะว่าหลอดเลือดหัวใจตีบของคุณอนัทเนี่ยนะครับตอนนี้อยู่ในขั้นรุนแรงแล้วทำให้หัวใจเนี่ยขาดเลือดมากควรจะเร่งผ่าตัดให้เร็วที่สุดนะครับพวกคุณพอจะติดต่อลูกสาวคุณอนัทได้หรือยังครับยังเลยครับหมอแต่ว่าจะพยายามติดต่อนะครับครับมาขอตัวก่อนครับไม่ต้องอย่าไปรบกวนเขาสวยดีกว่าอ๋อเป็นแฟนกับลูกเขาอาจารย์ครับอาจารย์ไม่คิดจะบอกเขาสวยจริงๆหรอครับว่าอาการของอาจารย์มาถึงขั้นนี้แล้วอะแค่เห็นอย่างเดียวเขาสวยลำบากมากพออยู่แล้วไม่ต้องให้เขามารู้เรื่องฉันหรอกถ้าอย่างนั้นอาจารย์ให้ผมกับนับหนึ่งช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับจะได้รีบผ่าตัดฉันไม่เอานะไอ้โอ๊คพอเลยนะอาจารย์ให้พวกผมช่วยบ้างเถอะนะครับไม่เอาโอ๊คไม่เอาโอ๊คว่าไม่เอาพี่โอ๊คอาจารย์อานัทแกก็ดื้อแบบนี้แหละก่อนมาเนี่ยกูโอนเงินให้มึง500,000
มึงเอาไปโอนให้โรงพยาบาลนะแล้วบอกเขาว่ากูจะเซ็นทุกอย่างขอแค่ประคองอาการให้ได้มากที่สุดเดี๋ยวกูหาเงินมาเพิ่มอีกแต่นี่พี่ไปหาเงินมาจากไหนเนี่ยอย่าบอกนะพี่ทุบหม้อข้าวเอาเงินสุดท้ายมาเลยอ่ะแล้วร้านพี่ไม่ทำแล้วเหรอเรื่องของกูนะมึงไปทำเรื่องจ่ายให้มันเรียบร้อยเถอะเรื่องเงินปล่อยให้เป็นหน้าที่กูเองให้พี่เดี๋ยวก่อนดิโอ้ยลูกศิษย์กับอาจารย์มันเหมือนกันเลยว่ะพี่มันก็ดื้อเหมือนอาจารย์พี่อ่ะพี่โอบพี่ลองทางเลือกสุดท้ายดูไหมหยุดความคิดนั่นเลยนะนับหนึ่งทำไมวะพี่ก็แค่ตามเขาสวยกลับมาไทยอ่ะพี่ก็รู้ป่ะว่าอาจารย์เขาฟังลูกสาวเขาอยู่แล้วอ่ะกูไม่ตามมาหรอกอาจารย์เป็นคนบอกเองว่าไม่เอากูไม่อยากสร้างเรื่องให้เขาซุดลงอีกคอนดิชันคนดื้อทำไมวะพี่ไม่กล้าโทรหาแฟนเขาเหรอถ้าพี่ไม่โทรหาเขาสวยอ่ะมันก็เหมือนพี่ปล่อยให้อาจารย์พี่อาการซุดไปเรื่อยๆโดยที่พี่ไม่ทำอะไรเลยปะแต่ลูกสาวคนมีสิทธิ์รู้นะต่อให้พ่อจะไม่ยอมให้บอกก็ตามมีอะไรหรือเปล่าคะพี่โอ๊คลอสแองเจลิสเปล่าอะไม่มีอะไรหรอกพี่กดผิดอะอ๋อค่ะคือช่วงนี้เขาสวยได้โทรหาพ่อบ้างหรือเปล่าช่วงนี้ใกล้สอบไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคะคืออาจารย์คือพี่ติดต่ออาจารย์ไม่ค่อยได้อะยังไงเข้าสวยโทรหาหน่อยก็ดีนะมีอะไรบอกเข้าสวยได้นะคะ Hey Chrissy we have to go now Okay give me a sec พี่โอบคะอ๋อคือที่อเมริกาตอนนี้คงเช้าแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเข้าสวยก็ต้องไปเรียนแล้วโทษทีนะอย่าลืมโทรหาพ่อนะอ๋อได้ค่ะ Hurry up my girl today we have quiz with you we're gonna be late and you know last night with my boy was so fun let's go let's goเขาก็ยังเอารูปมาอยู่นะจ๊ะถ้าพี่จะขายร้านพี่อ่ะงั้นผมก็จะขายร้านผมเอาเงินไปช่วยอาจารย์เหมือนกันอ่ะคุณเชฟนับหนึ่งครับมึงเพิ่งเปิดร้านนี้เมื่อเดือนที่แล้วเงินที่กู้มาเนี่ยผ่อนธนาคารหมดแล้วเหรอแค่ร้านกูร้านเดียวก็น่าจะโคเวอร์ค่าใช้จ่ายโรงพยาบาลได้หมดแหละพี่แล้วสรุปอ่ะไอเมทัศน์มันกล้ามาขอซื้อที่พี่จริงไหมเนี่ยมันไม่สำนึกเลยเหรอวะมึงจะหวังอะไรกับคนอย่างมันวะแต่ไม่ต้องห่วงเว้ยกูจัดการไล่มันกลับไปแล้วแล้วคนอื่นอ่ะพี่มีใครมาขอซื้อร้านบ้างไหมมันก็มีแต่พอสืบไปสืบมาไอพวกที่มาขอซื้อร้านกูมันก็เป็นพวกที่ร่วมลงทุนกับไอเมทัศน์กูเลยยังไม่ตัดสินใจถึงกูจะต้องการเงินนะเว้ยแต่กูก็ไม่อยากให้ร้านกูโดนทุบไปเฉยๆอย่างน้อยกูก็อยากให้คนที่ได้ร้านไปเอาไปทำต่อจริงๆพี่โอบเอางี้ป่ะล่ะพี่ก็จัดแข่งขันทำอาหารเพื่อคัดเลือกผู้สืบทอดไปเลยดิแข่งทำอาหารพี่ก็จะได้คนที่พี่มั่นใจได้ว่าจะไม่ทุบร้านพี่ทิ้ง
และพี่ก็จะได้คนที่มีฝีมือเหมาะสมที่จะทำกะเพราเชฟเทเบิลต่อจากพี่ด้วยใช่ไหมถูกต้องแล้วก็ขายพร้อมกับเชฟแล้วกูต้องทำไงอ่ะ ค้นหาผู้สืบทอดร้านกะเพราร้านนี้ไม่มีถั่วฝักยาวผ่านการแข่งขันการทำกะเพราเพื่อคัดสรรผู้ที่มีความสามารถและคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดดังนี้ 1. มีเงิน20 ล้านบาทเชี่ยทำอาหารเก่งมีใจรักกะเพราต้องไม่ใช่คนของ MT Group เด็ดขาดหากใครมีคุณสมบัติครบทุกข้อเชฟโอบก็พร้อมจะขายกิจการกะเพราร้านนี้ไม่มีถั่วฝักยาวให้โอ้พี่โอบ20 ล้านนะพี่เงินไขนี้ใครจะสมัครวะนี่กูก็ทำตามไอเดียมึงนะให้กูโพสหาผู้สมัครเนี่ยโอ้พี่โอบแต่ว่าพี่ก็ต้องเอาคุณสมบัติที่มันสมจริงจับต้องได้กว่านี้กูจะเอาแบบนี้แหละใครที่มีคุณสมบัติครบนะเอาร้านกูไปได้เลยเฮ้ยความคิดมึงทั้งนั้นสั่งคนแฝงตัวเข้าไปสมัครร้านในเชฟนั่นทำยังไงก็ได้ให้คนของเราชนะกี่ร้านก็จ่ายไปแค่ร้านกะเพราร้านเดียวนายจะลงทุนมากขนาดนี้เลยเหรอครับแกไม่รู้อะไรพอพื้นที่ตรงนั้นกลายเป็นคอมมูนิตี้มอลล์แห่งใหม่มูลค่าที่ฉันจะได้เพิ่มขึ้นไม่รู้กี่เท่าที่ให้มาประกวดทดสอบฝีมือก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรมากผมแค่ต้องการขายให้คนที่มือถึงเท่านั้นพวกมักมากหวังแค่ที่ดินเอาไปทำธุรกิจไม่ต้องติดต่อมาเสียเวลาอีกอย่างฉันอยากทำให้เชฟปากมานั้นเห็นว่าคนที่บอกว่าเงินซื้อทุกอย่างไม่ได้มีแต่พวกขี้แพ้ที่มีเงินไม่มากพอเท่านั้นแหละครับจริงๆเขาจ้างเชฟคน1 ล้านไปแข่งก็ได้หรือปะกูเจอวิธีได้ไงแล้วโว้ยอะไรของมึงอย่างเงี้ยลาวากับเจเจเชิญทางนี้เลยครับหวานเดินไปดินั่งรอก่อนนะครับรอสักครู่นะครับคนก่อนหน้ายังสัมภาษณ์ไม่เสร็จได้ครับวานอะไรมึงแน่ใจนะว่าที่นี่มันออฟฟิศไม่ใช่ห้องครัวที่นี่แหละกูได้กลุ่มลับจากพ่อครัวมาแล้วมึงจะอยากมาออดิชั่นทำอาหารทำไมวะมึงอยากเป็นเชฟหรอกูไม่ได้อยากเป็นเชฟกูอยากได้เงินอะไรของมึงวะนี่ดูนี่โพสต์ที่ผมประกาศขายกิจการออกไปก็ตามนั้นเลยครับใครมีฝีมือก็มาทดสอบถ้าใครชนะก็ขอซื้อกิจการผมไปได้เลยผมแค่ต้องการขายให้คนที่มือถึงเท่านั้นพวกมักมากหวังแค่ที่ดินเอาไปทำธุรกิจไม่ต้องติดต่อมาเสียเวลาอะไรของมึงวะไหนมึงบอกว่าไม่ชอบหน้าไอ้เชฟโอบปากหมาอะไรที่มึงเคยมีเรื่องกันไงแล้วนี่มึงอยากจะไปสมัครเป็นผู้สืบทอดร้านเขาอีกมึงคิดอะไรอยู่วะแล้วอีกอย่างไงวานกูว่างานรับจ้างปลอมตัวเป็นผู้สืบทอดอะไรของมึงเนี่ยมึงหลอกลวงไงก็ไม่รู้มึงกล้าเสือกรับไงเนาะมึงคุณเมทัศน์ศิระมงคลสวัสดิ์เนี่ยเขาเป็นเศรษฐีด้านอสังหาริมทรัพย์เลยนะเว้ยบริษัท MT ก็เหมือนเขาเนี่ยมีเงินให้กูอย่างแน่นอนกูไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีเงินแบบที่มึงว่าไหมแต่กูหมายถึงมึงทางมึงต้องเข้าไปปิดบังตัวตนเพื่อหลอกลวงเชฟอันดับ1ของประเทศเลยนะเว้ยและอีกอย่างนะมึงทำอาหารเป็นหลายวันนะทำเป็นเหรอเขียนมาฟุ้งแน่เลยฉันว่าคุณเป็นทั้งนักแสดงและนายแบบก็เลยเคยมีประวัติด้านการทำอาหารมายาวนานหรอครับผม acting ดีนะครับคุณเมทัศน์อาจจะเคยเห็นผลงานผมมาบ้างไม่เคย ผมกำลังสงสัยว่าคุณเนี่ยเป็นแค่ตัวประกอบกิ๊กก๊อกหรือเปล่าอีกอย่างนะหุ่นแบบนี้เนี่ยเหรอไม่น่าเป็นนายแบบได้มั้งวิจารณ์เก่งผลงานผมยังไม่ออนนะครับเดี๋ยวคุณเมทัศน์ก็ได้เห็นเองผมไม่สนใจอาชีพของคุณหรอกผมสนใจแค่เรื่องผัดกะเพราแค่นั้นแหละคุณมีเมนูเด็ดอะไรบ้างเยอะครับผมทำได้หมดแต่อร่อยไหมอีกเรื่องช็อตฟิลสุด ผมยุ่งมากนะครับถ้าคุณทำอาหารไม่เป็นน่ะก็ไม่มีประโยชน์อะไรเชิญคุณกลับไปได้นะเชิญครับ
คุณเมทัศน์ครับเชิญทางนี้ครับถึงผมจะทำอาหารไม่เป็นนะครับแต่ว่าผมสามารถเอาชนะคนอื่นได้แน่นอนครับเพราะว่าผมกินผัดกะเพรามาเป็นร้อยร้านแล้วครับถ้าผมไปแข่งแฟนพันธุ์แท้นะผมได้ที่1แน่นอนครับประสบการณ์งอกง่อยแบบนี้เหรอเชฟโอเห็นใบสมัครคุณก็ปัดตรงแต่รอบแรกแล้วแค่ส่งใบสมัครไปอ่ะผมยังเสียดายต้นไม้ที่ต้องเป็นกระดาษให้กับคุณเลยผมไม่คุยกับคนที่ทำให้ผมเสียเวลาทำมาหากินหรอกนาทีนึงอ่ะผมหาเงินได้เป็นล้านตอนเนี้ยผมกำลังจะเสีย10 ล้านเพราะคุยกับคนแบบคุณเนี่ยคนรวยนี่กินอะไรหรอครับปากคอมึงถึงได้พูดจาไม่ให้เกียรติคนอื่นได้ขนาดนี้เท้าก็ยืนบนพื้นนี่ครับไม่ได้ลอยมาจากฟ้าที่ไหนจะอวดเบ่งว่าสูงกว่าคนอื่นทำไมนี่คุณอีกวานว่ามึงนะเว้ยแล้วไอ้นี่ถึงมันจะมีดีแค่หน้าตาแล้วก็ดูไม่น่าเชื่อถือก็ตามแต่เรื่องกินผัดกะเพราอ่ะมันไม่เคยแพ้ใครมีเชื่อเปิดวอล์กมึงดู100 คลิปผัดกะเพราทั้ง100 คลิปอ่ะกินเก่งอ่ะไม่ได้หมายความว่าจะชนะผู้ท้าชิงนะผมคำนวณดูแล้วส่งเพื่อนคุณไปอ่ะเสียโควต้าฟรีเปล่าใจเย็นก่อนมึงใจเย็นก่อนอะไรวะมึงใจเย็นก่อนวันโลกไปดิแล้วถ้าคุณไม่เลือกเพื่อนผมเนี่ยก็ไม่ต้องเลือกเพราะเพื่อนผมเนี่ยไม่ต้องง้อคนแบบคุณหรอกไปวันกลับบ้านเฮ้ยเดี๋ยวผมให้โอกาสผมนะครับไม่ต้องพูดแล้วนี่มึงเป็นอะไรเนี่ยกูยืดอกนี่ทำหน้าเป็นหมาหงอยเพื่อก็กูไม่ผ่านการคัดเลือกของคุณเมทัศน์ก็แปลว่ากูหมดหวังเงินล้านแล้วป่ะมันจะหมดหวังได้ยังไงเขาไม่ได้ส่งมึงไปแต่เขาห้ามมึงสมัครชิงตำแหน่งผู้สืบทอดร้านนั้นไม่ได้ปะมึงหมายความว่าไงก็ถ้ามึงผ่านรอบออดิชั่นเข้าร้านเชฟโอบได้มันจะมีเหตุผลอะไรวะที่ไอ้นายทุนหน้าเลือดเนี่ยมันจะไม่จ้างมึงฉลาดมากแล้วก็สมัครเองซะเลยเพื่อนรักคิดได้อย่างวะเนี่ยถึงตอนนั้นนะที่มึงถือไพ่เหนือกว่ามึงค่อยมาต่อรองจากนั้นนะไอ้วานมึงเรียกเงินขูดลิ้นแบบยับๆเอาให้มันกระอักเลือดไปเลยเพื่อนฉลาดอ่ะเจลูกเลิศเกือบแล้วเราว้าของเล่นน่ารักอะโดนจับได้แน่เลยฉันว่าเฮ้ยคุณยูทูบเบอร์น่ารำคาญเองคุณตามผมมาทำไมอะไรใครตามคุณผมก็มาเดินซื้อของคุณเดินได้คนเดียวเหรอก็เปล่านี่อะไรของคุณเนี่ยมันอะไรของผมเฮ้ยอุ้ยเฮ้ยคุณจดที่ผมซื้อไว้ทำไมบังเอิญมั้งผมมาซื้อของไปทำกับข้าวอ่ะทำไมผมว่ามันเกี่ยวกับผมนะผมขอยึดไว้แล้วกันเฮ้ยแล้วต่อไปไม่ต้องตามผมมาอีกนะผมไม่ต้องการแฟนคลับมันกัดกันได้ใส่จริงๆจับกูนอนไปแล้วอย่าให้ต้องมาหลงชอบฉันนะถ่ายรูปไปแล้วฉลาดมากครบหรือยังแครอทเขือเทศนี่มึงมาทำอะไรบ้านกูเนี่ยแล้วซื้อของมาทำไมเยอะแยะมึงเป็นคนบอกกูเองไม่ใช่เหรอว่ากูต้องผ่านออดิชั่นให้ได้เพื่อไปขูดรีดคุณเมทัศน์
วันนี้นะกูเลยไปตามดูวัตถุดิบทั้งหมดของเชฟโอ่งมาละกูจะทำทุกอย่างเหมือนเขาเป๊ะๆมึงก็ไปหัดคนเดียวสิมาทำไมแถวนี้ทำยังไงกูเนี่ยทำอาหารเป็นมึงทำเป็นกูไงทำไข่เจียวไม่ไหม้เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ละเกี่ยวอะไรวะ เนี่ยนะถ้ากูชนะเชฟโอบได้นะก็ถือว่ามึงเนี่ยชนะคุณเมธาด้วยนะเว้ยเจหรือมึงจะปล่อยให้กูพยายามอยู่คนเดียวเนี่ยโหกูเจ็บมือแล้วเนี่ยทำมันเสร็จไปมันเริ่มจากตรงไหนดิมึงหยุดเลยใครสั่งใครสอนมึงตำแบบนี้วะเวลามึงตำเนี่ยมึงเอามือปิดอย่างนี้ด้วยเวลาตำอ่ะมันจะได้ไม่กระเด็นมือมึงเนี่ยไม่ต้องปิดเยอะขนาดนั้นเนี่ยพอได้ไหมอะไรของมึงเนี่ยเอาให้แก่ก่อนโอ้โหโอ๊ยนั่นแหละพอแล้วอีกหน่อยนะใบกะเพราทำอาหารห้ามโขกกระทะอ่ะทำอาหารโขกกระทะต้องทำนะของตายเนี่ยโอ้โหทำเซียนไอ้หวานครัวกูเชิญครับไปกินเร็วนี่กูต้องชิมจานนี้จริงเหรอวะก็สิวะเร็วใบกะเพราก็ไม่ตัวไอ้ปาวานมึงทำอะไรให้กูกินเนี่ยก็ผัดกะเพราหมูสับไข่ดาววัตถุดิบตามตำราที่กูเห็นเป๊ะๆตำราไหนของมึงวะหมูไหม้ไปถึงแก่โลกใครมันแบบเจ็บตายขนาดเนี้ยกูจะตายไหมเนี่ยโอ้ยกูไม่อยากชนะอย่างคุณเมทัศน์ละมึงเลิกเถอะคนเรามันต้องมีการพัฒนาชัวร์เพื่อนมึงรอชิมจานต่อไปได้เลยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้วานสมัครเหรอประวันฤทธิ์มิสซิมเฮ้ยคุณเกลือไปถึงเศรษฐีขอนแก่นเลยวะลูกน้องตัวเองมาสมัครด้วยอาชิระปราวานวะนี่มัน FC เลยนี่หว่าตามมาถึงนี่เลยเหรอคิดว่าเขาเป็น FC เหรอเราก็หลงตัวเองอยู่นะไอ้วานมึงตายแล้วเหรอโอ้ยไม่ตายคอนิดหน่อยว่ะเลยมาพักเซฟพลังงานโอ้ยแล้วนี่มึงฝึกไปถึงไหนละไอ้กะเพราเลิศรสอะไรของมึงเนี่ยกูว่ากูพัฒนาไปเยอะนะนี่กูเตรียมให้มึงชิมด้วยนี่ลองหน่อยจานนี้กูมั่นใจจริงๆอร่อยถูกใจไตไม่ถูกตัดแน่นอนเพื่อนชิมหน่อยนี่กูมั่นใจจริงตายก่อนแล้วมั้งเร็วหน้าตาพอไปวาอยู่อันนี้เป็นไงเดี๋ยว
อได้ก็พอได้ใช่ไหมแต่กูว่าแล้วมึงชิมอีกคำหนึ่งไหมเผื่อมันรสชาติไม่แน่นอนลองชิมดูเอ้ยนี่เขาประกาศผลเรื่องการส่งไปสมัครรอบแรกยังไม่ใช่ว่าเขาเลือกไปแล้วนะไม่รู้เลยว่ะเฮ้ยมาละเปิดเลยคุณได้รับการคัดเลือกไอ้เจกูผ่านแล้วเว้ยกูผ่านแล้วเห็นปะมึงไม่ดีใจกับกูเหรอดีใจดิแต่มึงผ่านได้ไงวะเอาวะเป็นไงร้านคุณนายมาจากที่ไหนกันเหรอทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การคัดเลือกรอบแรกในการหาผู้สืบทอดร้านกะเพราร้านนี้ไม่มีถั่วฝักยาวในรอบนี้เราจะคัดให้เหลือแค่3อันดับซึ่งผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจะเข้ารับการเทรนกับผมเป็นเวลา1 เดือนผมถึงจะประกาศผู้ชนะต่อไปกติกาตามนี้ถ้าใครคิดว่าไม่ไหวเชิญออกไปได้เลยและกติกาในรอบแรกเราจะเทสกัน2 รอบถ้าใครได้คะแนนรวมทั้ง2 รอบติด3 อันดับแรกก็ถือว่าผ่านการคัดเลือกมีใครสงสัยอะไรไหมดีงั้นผมประกาศโจทย์แรกเลยแล้วกันวันนี้ทุกคนจะต้องทำผัดกะเพราอะไรก็ได้ที่ตัวเองถนัดมา1 จานและต้องพรีเซนต์จานที่ตัวเองทำมีเวลา15 นาทีวัตถุดิบอยู่ในครัวเชิญทุกคนได้เอาแล้วเหรอวะที่เราแอบเอ็นดูเขาหรือเปล่าเนี่ยวะหมูคือหมูคือหนูเอามาเพื่อให้คัดออกอะฉันว่าแบบคิดว่าเป็นแฟนคลับอะไรเงี้ยโอ้ยโอ้ย
เป็นใส่น้ำไงใบกะเพราเนี่ยพอใส่ไปมันขึ้นอะไรเงี้ยน้ำมันเยอะโอ้โหเขาแต่งตากันแบบโอ้โห5 รู้จะอะไรไปแข่งเขาเนี่ยเร็ว3 2 1หมดเวลาทุกคนวางมือผมให้เวลาพัก10 นาทีเดี๋ยวผมจะเรียกทุกคนมาพรีเซนต์อาหารที่พวกคุณทำกับผมแบบตัวต่อตัวครับเชฟตัวต่อตัวได้ว่ะครับเชฟประโยคนี้คุณแฟนคลับว่ะเดี๋ยวเขาเป็นแฟนคลับผมว่าเรามีเรื่องต้องคุยกันหน่อยนะครับตอนนี้เป็นแค่แฟนคลับต่อไปเป็นแฟนคลับผมไม่คิดว่าคุณจะเข้ามาแข่งจริงๆจังๆเลยนะคุณเคยทำอาหารมาบ้างไหมครับก็ผมเพิ่งผัดกะเพราให้เชฟดูเมื่อกี้ นี่ไม่เรียกว่าผัดกะเพราไม่ใช่ฝีมือของเชฟมืออาชีพด้วยซ้ำปลาวาฬผมสะดุดชื่อเล่นคุณมากเลยนะเพราะว่าชีวิตนี้ผมแล่ปลามาเยอะมากรวมถึงเคยแล่ปลาวาฬมาแล้วตัวหนึ่งผมว่าคุณแข่งไปก็เกะกะคนอื่นเปล่าๆกลับบ้านไปดีกว่าไหมปล่อยเชฟโอ๊ยเชฟปล่อยผมคุณจะปล่อยให้มือคุณบวมแบบนี้เหรอเชฟพี่อะไรวะโอ๊ยเชฟโอ๊ยมือคุณเจ็บแล้วยังต้องมาแข่งอะไรที่ไม่ถนัดอีกมีแต่คนไม่มีสมองเท่านั้นแหละที่ทำกันแช่เอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวต้องเอาบัวหิมะมาทาอีกเชฟไม่ต้องเข้าใกล้ผมขนาดนี้ก็ได้ครับผมอึดอัดคุณเป็นแฟนคลับไม่ใช่เหรอจะอึดอัดอะไรดีใจซะสิเห็นไหมคนเรามันหลงตัวเองอะเชฟไกลเกินแล้วก่อนแล้วเชฟทำอะไรก่อนระวานคุณเป็นคนที่ไอเมทัสส่งมาแข่งใช่ไหมไม่ใช่แต่เขาสงสัยได้ไงก่อนทุกสัปดาห์จะมีการคัดคนออกทุกการกระทำของพวกคุณคือคะแนนทั้งหมดต่อจากนี้พวกคุณคือคู่แข่งกันผมจะเตือนคุณอีกครั้งนะถ้าไม่จริงจังก็ถอยไปเถอะคนอย่างคุณไม่มีทางสมหวังหรอกเชฟอะไรดุอย่างหมาถ้าคุณยืนหันแบบนี้หลังได้พังแน่ถ้ามึงไม่ได้2 ล้านคุณก็ไม่ต้องมาจ้างเพื่อนผมทำงานนี้อีกแต่ถ้าเพื่อนคุณทำไม่สำเร็จเพื่อนคุณจะต้องคืนเงินทุกบาททุกสตางค์ให้กับผมมีเรื่องที่ต้องประกาศหนึ่งในผู้เข้ารอบเป็นคนที่มีดีลลับกับนายเมทัศน์จะสารภาพเองหรือให้ผมพูดชื่อออกมาทำไรโอเคค่ะ EP 1เปิดมาจริงๆเป็นการเปิด EP มาที่เหมือนกับแบบบอกทุกอย่างเลยเนาะว่า point ต่อไปจะเป็นอะไรเรื่องราวจะเป็นยังไงมันเหมือนพอจะเดาได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปแต่ก็มันก็เหมือนกับก็ยังมีบางอย่างที่มันแบบเป็นแกนหลักของเรื่องอยู่ที่มันแบบว่าให้เราได้ลุ้นต่อว่าตกลงถึงให้เราได้ก็ตามแต่ความสัมพันธ์มันจะพัฒนาไปแบบไหนเนาะตัวละครบางคนรู้สึกว่าเราว้าวมากด้วยซ้ำว่ามาได้ยังไงจริงๆมันทำให้มีข้อสงสัยหนึ่งหรือเปล่าใครคือคนที่เมทัศน์ส่งมากันแน่เรื่องพยายามจะชี้เป้าไปตรงนั้นซึ่งเบี่ยงเบนความสนใจไปว่าให้เราไปโฟกัสแต่ตัวของน้องปลาวาฬเนาะแต่จริงๆมันก็ต้องมีคนอื่นมาที่เมทัศน์ส่งมายังไงเขาก็ต้องเอาโควต้ามาแน่นอนแล้วอาจจะไม่ใช่แค่1คนมันอาจจะเป็น2คนก็ได้มันเลยไม่รู้ว่าใครคือคนที่เมทัศน์ส่งมาตอนนี้เหมือนกับเรื่องนี้เรายังไม่เห็นการกระทำของคนอื่นมันยังเดาไม่ได้แต่ที่ว้าวกว่าคือลูกน้องของเขาเองลูกน้องของเชฟอบนั่นคือเกลือเนี่ยก็คือมาสมัครด้วยแล้วก็บอกว่าเป็นเศรษฐีขอนแก่นไอ้นี้ก็น่าสงสัยเหมือนกันนะว่าจริงหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วเมทัศน์ส่งมาถูกปะเพราะว่าคนที่จะซื้อร้านนี้เนี่ยคือด้วยความเป็นเกลือคือเกลือเขาอาจจะไม่ได้รู้ว่าจริงๆแล้ว
ไม่ต้องการขายหรืออะไรเงี้ยเพราะอะไรอะไรเงี้ยหรือมันมีดีลอะไรกับเมทัศน์หรือเปล่าเขาอาจจะไม่สนใจแต่เขาอาจจะเหมือนกับว่าโดนเมทัศน์หลอกก็ได้ว่าถ้าสมมุติว่าเธอไปทำให้ร้านนี้ชนะผมจะให้เงินคุณนู่นนี่นั่นผมอยากได้ที่ตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วคุณก็ร้านนี้ไปทำต่ออะไรก็ว่าไปก็อาจจะโดนอะไรอย่างงี้ก็ได้ซึ่งเนี่ยเราไม่รู้เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ทำให้เกลือน่าสงสัยอ่ะเกลือจะถูกตัดช้อยไปทันทีเพราะถ้าเกลือตัดช้อยออกไปปลาวาฬออกไปมันก็จะเหลืออยู่แค่ไม่กี่คนแล้วถูกปะเพราะฉะนั้นการที่ตัวละครเหล่านี้มีเข้ามามีบทบาทนะแสดงว่ามันต้องมีทั้งคนที่ถูกจ้างมาคนที่ให้เราไม่ได้สนใจเขาเพราะคิดว่าเป็นลูกน้องของเชฟเพราะฉะนั้นเรายังเก็บไว้อยู่เกลือเนี่ยก็ต้องเก็บไว้อยู่ว่าอาจจะเป็นหนึ่งในช้อยสงการที่เมทัศน์จ้างมาก็ได้เพราะฉะนั้นก็รอดูกันต่อไปทีนี้มาถึง EP นี้เนี่ยพูดถึงว่าจริงๆแล้วพระเอกของเราเนี่ยคุณเชฟของเราเนี่ยเชฟโอบเนี่ยเขามีเงินนะไม่ได้ไม่มีเงินทำร้านมาตั้งนานแล้วแต่เขาอ้างว่าเขาหมดแพชชั่นไม่รู้ว่าหมดจริงๆหรือเปล่านะว่าหรือไม่ได้หมดแต่แค่เขาต้องการเงินก้อนใหญ่เพื่อไปรักษาอาจารย์ของเขานั่นคือคุณอนัทนะครับผมซึ่งอนัทเนี่ยก็คือเป็นพ่อของแฟนเก่าของเขานั่นคือข้าวสวยซึ่งแฟนเก่าเขาตอนนี้ไปเรียนอาจจะเรียนเชฟอยู่ที่เมืองนอกก็ได้นะแล้วก็เหมือนกับว่าไม่ได้ติดต่อพ่อเท่าไหร่เพราะพ่อไม่อยากให้ติดต่อด้วยกลัวว่าไม่อยากบอกอาการว่าพ่อป่วยหนักแค่ไหนอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเราไม่แน่ใจว่าบ้านเขามีเงินหรือไม่มีเงินนะแต่พ่อเขาเลือกที่จะไม่ผ่าตัดอะไรเงี้ยซึ่งมันอาจจะจริงๆแล้วตัวของพ่อเองถ้าสมมติว่าการผ่าตัดนั้นนะมันเป็นขึ้นกับความเป็นความตายหรือการผ่าตัดที่เหมือนกับว่าเราไม่สามารถที่จะบอกออกไปได้ว่าผลออกมาเป็นยังไงเนี่ยจริงๆต้องมีญาติเป็นคนยืนยันการผ่าตัดก็เป็นไปได้ว่าจริงๆอาจจะมีเงินแต่ที่ไม่ผ่าตัดเพราะว่าไม่อยากบอกลูกสาวให้ลูกสาวไปตัดสินใจลูกสาวกำลังตั้งใจเรียนอยู่เพราะเราจะเห็นว่าลูกสาวเขาไปเรียนเมืองนอกเนาะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาก็มีเงินแหละที่ส่งลูกไปเรียนเมืองนอกได้แต่แค่พอไม่บอกลูกสาวเนี่ยไม่มีคนตัดสินใจเนี่ยมันเลยต้องให้คนอื่นตัดสินใจแทนหรือคนอื่นประคองอาการนี้ไปก่อนจนกว่าจะผ่าตัดการจะประคองอาการก็ต้องใช้เงินถูกไหมฮะนั้นพอประคองอาการต้องใช้เงินเนี่ยก็กลายเป็นว่าตัวของเชฟโอบเนี่ยต้องเข้ามาแบกรับเองกับเชฟนับหนึ่งก็เป็นเชฟขนมหวานเนาะเชฟโอบก็เป็นเชฟร้านไฟน์ไดนิ่งกะเพราเลยก็ต้องออกมาแบกรับความรับผิดชอบมันเองแต่สำหรับเรารู้สึกว่าคงไม่มีเงินหรอกเป็นไปได้ว่าลูกสาวจะไปเรียนและได้ทุนก็ได้เพราะว่าถ้ามีเงินจริงอ่ะมันไม่ต้องโทรหาลูกสาวก็ได้การประคองอาการแบบเนี้ยพ่อก็ออกตังค์เองไปดิคุณอนัทก็ออกตังค์เองดูแลตัวเองไปแต่นี่แสดงว่าไม่มีเงินและก็ไม่อยากให้เลือดสาวต้องกลับมาเป็นเลือดเป็นร้อนหรือลูกสาวต้องกลับมารับผิดชอบในสิ่งนี้ก็เลยกลายเป็นว่าตัวของเชฟโอบเลยอาสาที่จะรับผิดชอบโดยการออกค่าใช้จ่ายการรักษานี้ให้และประคองอาการไปก่อนโดยอาจจะเอาเงินให้และประคองอาการโดยที่ไม่บอกก็ได้ว่าจริงๆแล้วเป็นเงินของตัวเองแต่ตรงนี้เราว่ามันมีความย้อนแย้งกันอยู่นิดนึงเนาะการที่ตัวของคุณอนัทเนี่ยเขาบอกว่าเชฟอนัทเนี่ยเขาบอกว่าฉันไม่อยากรบกวนเชฟโอบอย่าให้เชฟโอบต้องเอาเงินมารักษาฉันอย่าให้เชฟโอบต้องเป็นคนออกเงินรักษาไม่ฉันจะไม่ให้เธอมาช่วยแต่การที่เขาต้องประคองอาการตัวเองออกไปแบบเนี้ยเขารู้หรือเปล่าว่าใครออกค่าใช้จ่ายให้เขาหรือเขาคิดว่าเขาออกเองอันนี้คือสิ่งที่มันดูย้อนแย้งกันอยู่การที่เชฟโอบบอกว่าเอาเงิน500,000ของฉันไปประคองอาการเชฟอนัทก่อนจนกว่าจะเหมือนกับว่าทุกอย่างมันจะผ่านไปแล้วถึงเวลาที่เขาบอกลูกสาวปล่อยให้เชฟอนัทเป็นคนบอกเองการประคองอาการแบบเนี้ยทำไมเชฟอนัทไม่เป็นคนออกถ้าเชฟอนัทไม่เป็นคนออกอ่ะแล้วเท่ากับเชฟอนัทกำลังจะเชฟอนัทก็ต้องรู้สิว่าใครเป็นคนออกค่าใช้จ่ายเหล่านั้นให้ถูกปะในเมื่อถ้าตัวเองไม่มีเงินก็อาจจะเป็นหน้าที่ของตัวเชฟโอบและอย่างนี้มันคือการรบกวนเชฟโอบหรือเปล่าซึ่งถ้าเป็นเชฟอนัทเขาบอกว่าเขาไม่อยากรบกวนลูกศิษย์เขามันก็ไม่ควรจะให้เชฟโอบมาดูแลเขาเพื่อประคองอาการปะเพราะฉะนั้นตรงนี้เลยคิดว่ามันมีความตลกนิดนึงแต่เรื่องมันคงยังไม่เล่าแหละต้องรอเขาเล่าว่าสุดท้ายเนี่ยเชฟอนัทมีเงินไหมหรือข้าวสวยมีเงินหรือใครมีเงินกันแน่หรือไม่มีเงินกันหมดเลยและหยียังไงคือตรงเนี้ยคือสิ่งที่ตั้งเป็นข้อสงสัยไว้ก่อนละกันยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะแต่ที่แน่จุดประสงค์ของการที่จะขายกิจการเนี่ยอาจจะเพราะเป็นความหมดแพชชั่นเพราะทำมาเยอะแล้วมันไม่มีกำลังใจด้วยความที่ร้านเนี่ยมันตั้งขึ้นมาเพราะว่าเราเป็นแฟนกับข้าวสวยเนาะเราทำร้านมาเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นร้านที่ตั้งมาด้วยกันมันเป็นความหวังของอะไรบางอย่างของความสัมพันธ์อะไรเงี้ยแต่พอมันผ่านเวลามาแล้วมันกลายเป็นว่ามันกลายเป็นร้านเนี่ยมันไม่เติมเต็มความฝันของเขาอีกแล้วหรือการอยู่ร้านนี้มันทำให้รู้สึกว่าเขาไม่มีความสุขเพราะว่ามันไม่ได้เติมเต็มความฝันที่เขาตั้งใจแต่แรกรวมถึงการที่ว่าเขาก็ต้องการเงินด้วยจริงๆก็เลยจะขายกิจการก็เลยมาเป็นเหตุผลว่าต้องขายกิจการนะอันเรื่องจะเป็นเหตุผลทั้ง1และ2ปนกันไปอะไรเงี้ยแต่สิ่งนี้คือจะขายกิจการก็เลยเปิดตัวละครตัวใหม่อีกคือคุณเมทัศน์เนี่ยอยากจะซื้อกิจการมากเพราะอยากจะเอาที่ดินไปทำนู่นนี่นั่นเนาะซึ่งเจ้าของร้านนี้ก็ไม่ขายเพราะว่ามันมีประสบการณ์มาก่อนว่าเขาเคยมาซื้อที่ของอาจารย์เขาเองและไล่ที่อาจารย์เขาออกไปอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นสิ่งที่เขาจำว่าไอ้นี่มันไม่ดีบริษัทเนี่ยมันเห็นแก่เงินจริงๆแล้วอ่ะ
ส่วนเราสมมันก็ไปมองเป็นธุรกิจเนาะมันบอกไม่ได้คือทุกความที่เราไม่เป็นเจ้าของที่ดินเองอะเนาะคนมาทำธุรกิจมันก็โลภแหละแต่คือพระเอกมองในมุมว่าก็แกทำธุรกิจแต่แกไม่มีจิตใต้สำนึกในการจะมองว่าใครมีความแบบความสำคัญของคุณค่าทางอาหารน่ะร้านนี้เปิดเป็น100 ปีนะทำไมถึงไม่เก็บไว้จริงๆอ่ะเรื่องมันสามารถจะเรียบเคียงกับเหตุการณ์ปัจจุบันได้เลยเนาะมันมีหลายที่เหมือนกันที่อายุเป็น100 ปีแล้วก็ถูกในทุนมาซื้อไปโดยอ้างว่าจะทำให้มันดีขึ้นแล้วก็ยังไม่เห็นว่าจริงๆแล้วมันจะดีขึ้นได้ยังไงแล้วก็ไม่รู้ว่าถ้ามันดีขึ้นแล้วจะมีคนมาใช้บริการมันจริงๆหรอแล้วความเก่าแก่ที่มันเคยมีความสั่งสมมามันจะต้องถูกทำลายทิ้งหรอแต่สุดท้ายคนเหล่านั้นไม่สามารถจะปกป้องที่ทำกินของตัวเองได้เพราะว่าเจ้าของที่เป็นเจ้าของที่ไม่ใช่เป็นคนทำกิจการที่อยู่มาเป็น100 ปีตรงนั้นแต่เป็นเจ้าของคนอื่นที่เขาสามารถจะขายที่ได้ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เห็นได้เยอะมากในละแวกบ้านพี่อยู่แถวเนี่ยเนาะเยาวราชพูดไปนี่ทุกคนรู้เลยมันก็จะแบบว่ามีอะไรที่เป็นร้านเก่าๆร้านแก่ๆที่ถูกนายทุนน่ะที่เป็นเจ้าของที่ขายกับคนอื่นไปแล้วก็มีนายทุนที่อยากจะได้ที่ดินเยอะไปหมดเลยเพื่อจะทำนู่นทำนี่โดยที่ทำไปแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะsuccess เพื่อใครหรือสำเร็จแล้วเป็นผลงานของใครเหมือนที่คุณเมทัศน์บอกว่าผมเอาไปทำให้มันดีขึ้นนะมันทำให้ทุกคนมีงานมีการทำทำให้ทุกคนมีนู่นนี่นั่นทำมันทำให้มูลค่าของที่ดินมันสูงขึ้นแต่มันเพื่อใครก็มันเพื่อคุณไม่ใช่หรอมันไม่ได้เพื่อใครเลยนั่นแหละมันเป็นคำถามเดียวกันครับรู้สึกว่าเราก็เข้าใจว่ามันด้วยความเป็นธุรกิจมันก็มองแบบนึงแต่ด้วยความเป็นเหมือนจิตใต้สำนึกอะบางทีเราก็ถามตัวเองเหมือนกันในความที่เราเป็นคอนซัลท์เรื่องการเงินเป็นคนที่อนุมัติการเงินเป็นคนที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับโปรเจกต์ในอนาคตของหลายๆกิจการอย่างเงี้ยเราก็มีคำถามเหมือนกันว่าคนรวยเหล่านี้เขาซื้อที่เหล่านี้แล้วจะมาปรับปรุงอะเพื่อใครกันแน่เพราะเราอะเอากิจการเขามานั่งดูบางทีนะเราก็รู้สึกว่ามันจะได้ผลตอบแทนอีกกี่ปีถึงจะคูณทุนอะแล้วมันผลตอบแทนนี้มันเพื่อใครอ่ะแล้วมันทำให้สูญเสียความเป็นที่เขาบอกว่าความเป็นวัฒนธรรมบางอย่างลงไปหรือความเก่าแก่ความน่าเก็บความที่มัน priceless ครับคือบางอันมันดูประเมินค่าไม่ได้แต่เขายอมที่จะทุบสิ่งนั้นทิ้งเพื่อที่จะทำสิ่งใหม่ขึ้นมาแล้วสิ่งใหม่ก็ไม่รู้ว่ามันจะ work หรือไม่ work ด้วยอ่ะมันจะเจ๊งหรือเปล่ายังไม่รู้เลยอ่ะแต่เจ๊งบนคนรวยมันก็ไม่ได้เรียกว่าเจ๊งอะเนาะมันแค่เหมือนเศษเงินที่เขามาลงทุนอะไรเงี้ยแต่ความรู้สึกของเราคือมันแบบมันมี value ตรงไหนในการเอาที่ดินของคนอื่นมาเพื่ออย่างเงี้ยมันเหมือนกับจริงๆถ้ามองอีกแบบหนึ่งมันก็ดูขาดจิตสำนึกนิดนึงเหมือนกันเนาะในการที่มองว่าฉันอยากจะเป็นเจ้าของที่ตรงนี้เพื่อทำอะไรก็ได้ที่ฉันเป็นสิทธิ์ของฉันตรงนี้ก็สำหรับเรารู้สึกว่ามันเลยเป็นการมองต่างกันในมุมของเชฟก็มองแบบหนึ่งมุมของเมทัศน์ก็มองแบบหนึ่งฉะนั้นน่ะมันไม่มีทางที่จะตกลงปรงใจเป็นแบบเดียวกันแน่นอนเรารู้สึกว่าตัวแปรสำคัญของงานนี้มันคือการที่ว่าร้านนี้ต้องเป็นร้านที่ดังต่อไปและมีคนมาใช้บริการต่อไปนะแล้วก็เป็นร้านดังที่เหมือนกับขายไม่ได้อะหรือถ้าขายได้ก็ต้องเป็นการขายที่เพื่อไปเปิดร้านใหม่ได้จริงๆอ่ะมันไม่ยากนะถ้าจะขายที่ตัวนี้ไปแล้วไปเปิดที่ใหม่ไม่ยากเลยแต่มันอาจจะเป็นความคิดหรือความนิสัยของตัวเชฟอบเองด้วยซ้ำที่อาจจะห่วงสถานที่นี้ไว้หรือว่าห่วงเอาไว้ไม่อยากให้ใครอะไรเงี้ยเพราะว่าโดยเฉพาะเมทัศน์เนาะมันก็เลยกลายเป็นคอนดิชันของเขาเงื่อนไขของเขาจริงๆอ่ะขายคนอื่นก็ขายได้ถ้าคนอื่นจะไปทำอะไรต่อก็เรื่องของเขาเหมือนกันถูกปะคือเขาไม่มีสิทธิ์จะไปรู้หรอกว่าคนอื่นจะซื้อมาเพื่อทำอะไรอ่ะถูกไหมและยิ่งนะการขายร้านอาหารแบบนี้นะเป็นเราถ้าเราเป็นคนซื้ออ่ะและถ้าเชฟไม่มาด้วยอ่ะเราก็ไม่ซื้อนะเราจะซื้อทำอะไรอ่ะมาให้คนงานเราก็ต้องไปหาเชฟใหม่มาทำและเชฟใหม่มาทำมันจะใช้ชื่อร้านกะเพราไม่ถั่วฝักยาวได้หรอมันก็ต้องเปลี่ยนไปร้านอาหารอื่นถูกปะแล้วมันจะเป็นร้านอาหารอะไรอ่ะถูกไหมฉันสู้ฉันซื้อมาแล้วฉันเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นไม่ดีกว่าหรออันนี้ก็คือคำถามเหมือนกันในมุมของนักลงทุนเนาะงั้นการที่ฉันซื้อมาฉันก็ต้องการตัวเชฟด้วยถ้าเชฟไม่อยู่อ่ะฉันจะเอาใครงั้นสิ่งที่เขากำลังแคสติ้งหรือคนมาแข่งขันเพื่อสืบทอดกิจการต่อฉันว่ามันก็เวิร์กนะมันก็เป็นทางคิดที่ดีที่น้ำหนึ่งคิดขึ้นมาเพราะว่ามันคือการหาว่าคนต่อไปที่จะมาซื้อกิจการมันคือคนที่ต้องเป็นเจ้าของแล้วก็ทำร้านนี้ต่อแล้วก็เก่งเหมือนกับที่เขาเก่งด้วยซึ่งสำหรับเรารู้สึกว่ามันดูจะเป็นการแข่งขันก็จริงมันดูเป็นคนมีเงินที่ต้องมาซื้อร้านก็จริงแต่สำหรับเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เวิร์กหรอกในมุมของการตลาดร้านไฟน์ไดนิ่งแบบเนี้ยที่จะเกิดได้สักร้านนึงอ่ะมันไปตามชื่อของเชฟนะฮะมันไม่ใช่อยู่ดีว่าใครจะมาหยิบขึ้นมาก็ทำได้คือส่วนใหญ่เขากินเพราะเขาตามชื่อเชฟมาว่าเชฟคนนี้เก่งเชฟคนนี้มีชื่อเสียงอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่ทำเพราะว่าแค่อร่อยแล้วคนมากินแล้วจะตั้งราคาไฟน์ไดได้กะเพราอร่อยเต็มบ้านเต็มเมืองถูกไหมแต่กะเพราที่มันจะเป็นไฟน์ไดนิ่งได้อะมันต้องมากับเชฟที่มีความ creativity นู่นนี่นั่นอีกหลายๆอย่างนั้นคนกินเพราะตามเชฟถึงบอกว่ากิจการนี้ไม่ได้ขายง่าย
ที่คุณเมทัศน์ให้20 ล้านนี่ก็ว่าเยอะแล้วในมุมของเรานะแต่ก็ต้องรอดูแหละว่าเรื่องจะพาไปทางไหนแต่พอเปิดตัวคุณเมทัศน์เราก็เจอการฟาดกันกับเมทัศน์นะคะคือเบนซ์อเลิร์ทเนี่ยกับตัวเจเจก็คือน้องกาฟิลนั่นเองซึ่งเป็นการฟาดกันที่แบบรู้เลยว่าเดี๋ยวคู่เนี่ยสไตล์เรื่องนี้มันคือกัดกันก่อนแล้วค่อยมารักกันเนาะตัวของเชฟโอกับตัวของปาวานก็กัดกันมาก่อนเดี๋ยวมารักกันเหมือนกันเดี๋ยวตัวของเจเจนะครับผมกับตัวของเมทัศน์กัดกันเดี๋ยวก็ต้องมารักกันทีหลังเพราะฉะนั้นน่ะอันนี้คือความน่ารักของการที่แบบว่าเหมือนดูซีรีส์เกาหลีนิดนึงอารมณ์แบบว่าตีกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมารักกันอย่างเช่นโมเมนต์ตอนจบเนี่ยเหมือนมีความเคลิ้มนะครับผมของตัวน้องปลาวานของเราเหมือนกันว่าอ๋อเห็นหน้าเชฟโอบแล้วก็ดูหล่อจังเลยเป็นเราก็เคลิ้มผู้สายลับเขาหล่อขนาดนี้เนาะไม่ใช่สายลับเชฟโอบมันหล่อขนาดนี้แล้วจะไม่เคลิ้มได้ยังไงเห็นนะก็จะแบบอ๋อเคลิ้มคู่นี้มันเคมีดีอะสายลับผลชอบตั้งแต่ตอนดูพิทเบฟแล้วต้องรอดูอันนี้ต่อว่าจะน่ารักขนาดไหนนะรวมถึงตัวละครหลายๆคนที่เราเห็นในพิทเบฟก็จะมาโผล่ในเรื่องนี้เหมือนกันเนาะแล้วก็จะมาเป็นแบบว่าคู่แข่งของน้องปลาวานในการที่จะเป็นเชฟคนใหม่ของร้านนี้ด้วยนะงั้นเรื่องราวจริงๆก็ค่อนข้างจะเปิดออกมาหมดแล้วว่ามันมีประเด็นอะไรบ้างนะฮะสำคัญที่สุดคือใครจะเป็นผู้ชนะใครคือคนที่เมทัศน์ส่งมาแล้วจริงๆแล้วนอกจากเชฟเนี่ยแพชชั่นที่หมดไปมันจะถูกเติมกลับมาได้ไหมด้วยความรักเขาสูญเสียแพชชั่นด้วยความรักแล้วถ้ามันถูกเติมกลับมาด้วยความรักแหละมันจะเป็นยังไงตรงเนี้ยน่าสนใจที่จะติดตามต่อไปนะครับกับซีรีส์เรื่องนี้ก็ถือว่า EP แรกออกมาได้น่ารักมากส่วนเรื่องการแสดงต่างๆก็โอเคนนเห็นน้องๆเขาเล่นโอเคกันอยู่แล้วนะครับผมแต่ต้องชมตัวของน้องพลนิดนึงว่าเล่นน่ารักอ่ะคือจริงๆพลเขาอายุเขาไม่ใช่น้อยนะเดี๋ยวพูดกันเดี๋ยวข่าวพลคนแก่แต่จริงๆคือเขาอายุเยอะแล้วแต่เขาสามารถจะเล่นแบบดรอปอายุลงมาแบบได้ดีมากๆแล้วเป็นคนแบบเล่นน่ารักอะแล้วรู้สึกว่าเล่นน่ารักกว่าทุกๆเรื่องที่เคยเล่นดูฟีลลิ่งเรื่องนี้ด้วยแบบมี energy ที่แบบดูน่ารักแล้วเขารู้สึกว่ามันเป็น energy ที่ค่อนข้างจะแบบเด็กดูซนดูน่ารักอะมันมีความแบบลดอายุลงมาเยอะมากนะฮะกับการเล่นบทนี้รู้สึกว่าตรงเนี้ยโอเคดูแล้วรู้สึกว่าเขาเล่นหูเล่นตาเล่นอะไรต่างๆแล้วรู้สึกว่ามันแบบมันมีเสน่ห์ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมเชฟถึงแอบมองอยู่ดีก็รับไปสมัครมาแล้วก็สมัครซะงั้นอะไรแบบนี้ก็เห็นแล้วมันก็เอ็นดูก็เป็นแฟนคลับที่น่าเอ็นดูคนหนึ่งรอไปดูแล้วกันว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปกับ EP ที่ 2ในสัปดาห์หน้าวันนี้ประมาณนี้ครับขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเสียงของทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้เพื่อนๆกันนะครับบ๊ายบาย